สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ยูนะคะ ตรงนี้ก็คือแผนที่แนะนำการท่องเที่ยวว่าที่ไหนมั่งของเมืองนี้ดีเนาะมีไกด์นำทางด้วย เดินลัดเลาะชมบรรยากาศด้านบนก่อนที่จะลงไปใกล้ทะเลนะคะอยากให้ชมด้านบนไปก่อนมองดูท้องฟ้าสดใสทะเลไกลๆลงไปเดินข้างล่างกันดีกว่าค่ะมันจะได้ใกล้ชิดทะเลบรรยากาศท้องฟ้าและนี่ก็คือนางแบบนะคะ เธอคงเป็นนางแบบหลงเมือง ถูกส่งตรงมาจากไทยแลนด์มีสระว่ายน้ำริมทะเลด้วยนะคะน่าลงไปว่ายและที่เห็นไกลๆคือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ หลังคาแดงๆขอแนะนำให้มาท่องเที่ยวนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งชื่อว่ายูค่ะกลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย